ไส้กรอกอร่อยมากทุกคนจี๊ดทิ้งล้มอีกแล้วล่าสุดใช้มือจับโอเคให้กินไปทั้งหมดนะคะสวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซบค่ะมาค่ะวันนี้นะคะได้ไส้กรอกอีสานนะคะนี่ค่ะเป็นไส้กรอกอีสานของพี่หนุ่ยพี่เบียร์นะคะที่เพจเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยจ้ะมาค่ะแซ่บๆน้ำกันเนาะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตกินคอลลาเจนก่อนเนาะมาค่ะวันนี้เช่นเคยเนาะพริกจินดายกสวนวันนี้ก็มีขิงมีมะเขือมีแตงกวาด้วยจ้ะมาค่ะแซ่บๆน้ำกันใช้กันไก่นะคะเป็นไส้กรอกอีสานด้วยจ้ะไส้กรอกหมูมีหมูแล้วก็มีเนื้อด้วยจ้ะลมเย็นสบายขิงเขาบอกว่าถ้ากินไส้กรอกแล้วไม่มีพริกกับขิงแล้วก็ผักมันจะเหมือนขาดอะไรไปด้วยจ้ะกำลังพอดีเลยค่ะอร่อยมากลูกโดดลูกโดดยกส่วนเบิ้งวันนี้ขออนุญาตกินเป็นผักด้วยจ้ะลูกโดดมีหลายคนถามว่าพริกไม่เผ็ดหรอไม่เผ็ดจ้ะมันเป็นพริกที่กินไส้กรอกได้จ้ะจากสวนพี่ชายเนาะปลูกแบบธรรมชาติเลยนะจ้ะไม่ได้ใช้สารเคมีนี่อร่อยมากต้องกินร้อนๆด้วยนะคะอร่อยมากมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเลยทุกคนเหมือนจะบอกว่าสังคมทุกวันนี้น่ะนักเลงคีย์บอร์ดหลายจ้ะเป็นอย่างคือชอบบูลลี่คนนั้นคนนี้น่ะนิสัยไม่น่ารักเลยสภาพกล้องล้มจ้ะลมแรงด้วยจ้ะเมื่อกี้ไม่ได้แกล้งหรืออะไรด้วยจ้ะมันล้มจริงๆชอบบูลลี่คนนั้นคนนี้ด้วยจ้ะคือจังคนแบบขาดความอบอุ่นเนาะคนเช่นนี้ด้วยจ้ะนี่ไม่รู้เป็นไรนะคะคือเหมือนชอบโดนแบบเหยียดแต่ภาษาอยู่นั่นแหละคือถ้าเป็นคุณน่ะคุณพูดภาษาอีสานนะคุณพูดภาษาเขมรบ้านเหมยได้ไหมอ่ะก็คือบ้านเหมยใช้ภาษาเขมรไงโมโหกินกับพริกเบิ้งแทนที่แบบว่าคนที่จะดีใจว่าเหมยเนี่ยฝึกเรียนภาษาอีสานบ้านเขาไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วจ้ะทุกคนไม่เก่งเราก็ฝึกเอาเนาะขนาดฝรั่งบางค่ายังมาแบบหลงใหลในวัฒนธรรมบ้านเราอะอยากที่จะพูดภาษาไทยเป็นเขาก็ฝึกเขาพูดงูปลาเราก็ยังชื่นชมว่าน่ารักนู่นนี่นั่นไม่เคยบูลลี่
สุดท้ายยังไงเราก็คือคนไทยนะจ๊ะพี่น้องคนไทยเราต้องรักกันด้วยจ้ะอย่ามาบูลลี่ด้วยจ้ะคือจังคนแบบขาดความอบอุ่นเนาะให้เบาเถอะนี่ศูนย์หลายจัดไปลูกโดดเผ็ดทิ้งอร่อยจริงๆพี่น้องขอไปที่ต้องมาพูดบ่นให้ฟังด้วยจ้ะ จมเนาะเขาว่าจมเนาะภาษาอีสานเขาว่าจมก็คือบ่นนะคะเขมรบ้านหนูก็เรียกว่าปูลบานเนาะหลายๆคนก็ให้กำลังใจเหมยเยอะมากเนาะจากที่เหมยแบบไปโพสในเพจด้วยจ้ะทุกคนกำลังใจแบบเยอะมากค่ะทุกคนเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะคนเรามันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดานะคะติชมได้อยากสร้างสรรค์ด้วยจ้ะแต่เหมยไม่ชอบคนที่ชอบดูถูกแล้วก็ชอบเหยียดคนอื่นนะคะว่าน่ารักเลยเพราะยังไงเหมยก็ได้รู้ว่ามีอีกหลายๆคนด้วยจ้ะที่ยังชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในความเป็นเหมยเนาะบางคนก็บอกว่าพูดภาษาเขมรเยอะๆด้วยจ้ะชอบฟังบางคนก็ชอบความแบบว่าเหมยพูดภาษาอีสานตกเขมรบางคนก็ยังชื่นชอบเลยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วอร่อยมากชอบอาหารของคนอีสานด้วยจ้ะมันแซ่บจัดจ้านรอบก่อนกินพริกกับพี่บัวขาวด้วยจ้ะพริกนี้แหละใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะก็ย้อนหลังชมได้นะคะว่ารู้สึกทริปนั้นเหมือนปิดกั้นทุกคนเห็นควันออกหูบ้างใหญ่มากเท่านิ้วก้อยใหญ่กว่านิ้วก้อยหนูอีกคลิปนี้อาจจะจมหน่อยๆด้วยจ้ะเอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงเด้ออย่าไปซีเรียสหลายคนไทยแบบชอบซีเรียสเครียดเกินด้วยจ้ะ2 เม็ดละแบบลืมไปไม่มีแตงกวาด้วยตั้งแต่คลิปก่อนที่เหมยไปกินในพริกส่วนพริกพยะด้วยจ้ะแต่คนแบบว่ากินพริกปานถั่วเนาะเผ็ดแล้วพี่น้องแต่แซ่บ
ไส้กรอกของพี่หนุ่ยพี่เบียร์ด้วยจ้ะมันมีเป็นไส้กรอกเนื้อกับไส้กรอกหมูที่เหมยกินอยู่คือหมูด้วยจ้ะไส้กรอกเนื้อเหมยเคยลองกินแล้วเหมยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะทุกคนเป็นคนที่กินได้ทุกอย่างก็จริงนะคะอยู่ที่ว่าชอบหรือไม่ชอบเราจะกินด้วยจ้ะบางทีเห็นทำคลิปกินของแปลกๆไม่ได้ชอบทุกอย่างด้วยจ้ะแต่เป็นคนที่ชอบลองเป็นคนที่อยากลองรสชาติอยากรู้นะคะเป็นแบบสไตล์แบบอยากรู้อยากลองเอาง่ายๆได้ชิมสักครั้งก็ยังดีเนาะจะได้พูดกับคนอื่นรู้เรื่องด้วยจ้ะรอบที่แล้วมีคนนับลูกโดดเหมยกินหมดกี่เม็ดรอบนี้ถ้าให้นับอีกก็น่าจะ30-40 เม็ดแล้วตอนนี้อันนี้คืออันอ่อนอันนี้คือพริกอ่อนเนี่ยดูเลยแต่อันนี้ไม่อ่อนมันใหญ่มากอันนี้แห้งแต่ใหญ่จากพี่น้องนี่โอ้โหน้ำตาไหลแล้วอร่อยไส้กรอกอร่อยมากทุกคนชีสทิ้งล้มอีกแล้วล่าสุดใช้มือจับโอเคมันดูดจากขาตั้งกล้องโอ้ยเนาะเฮ็ดแบบถือเอาก็ได้สภาพตอนนี้คือถือกินละไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนจะได้ปิดคลิปพอดีแล้วมันล้ม2 รอบแล้วมีคนถามแล้วแหละว่าเผ็ดไหมพริกให้กินไปทั้งหมดนะคะสุดยอดปะแต่ว่าจะด่าหนูเด้อว่าเดี๋ยวลำไส้พังพริกมันไม่ค่อยเผ็ดเป็นพริกกินไส้กรอกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เหมยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย